นับตั้งแต่โลกเราเกิดการปฏิวัติอุตสาหกรรมรู้จักนำเครื่องจักรมาผลิตสินค้าได้คราวละมากๆตั้งแต่ศตวรรษที่ 18 ระบบการผลิตและการค้าก็ค่อยๆพัฒนามาอย่างต่อเนื่องมีทั้งการนำเข้าและการส่งออกสินค้าระหว่างประเทศเสริมด้วยความก้าวหน้าด้านการคมนาคมและการมาถึงของคอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ตทำให้การเดินทางติดต่อเชื่อมโยงระหว่างกันจากทั่วทุกมุมโลกทำได้อย่างง่ายดายโลกของเราเล็กลงผลกระทบที่เกิดขึ้นในประเทศใดประเทศหนึ่งอาจสร้างแรงกระเพื่อมไปในทั่วทุกมุมโลกได้อย่างง่ายดายในยุคโลกาภิวัตน์คลิปนี้อับดุลไททูบชวนมาถอดบทเรียนเพื่อทำความเข้าใจที่มาที่ไปของวิกฤตการณ์ทางการเงินที่ส่งผลให้เศรษฐกิจทั่วโลกชะลอตัวไม่แน่ว่าเพื่อนๆอาจจะได้คำตอบว่าเพราะเหตุใดเงินในกระเป๋าของเราในทุกวันนี้ถึงไม่พอใช้และเรานั้นควรต้องเตรียมพร้อมเพื่อรับมือกับวิกฤตรูปแบบใหม่ๆที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตกันอย่างไรไปติดตามกันครับ 1. The Great Depression ทศวรรษที่ 1930 ภาวะเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่ของสหรัฐถือเป็นวิกฤตเศรษฐกิจที่รุนแรงที่สุดในศตวรรษที่ 20 เกิดขึ้นในช่วงทศวรรษที่ 1930 กินเวลายาวนานถึง 10 ปีเป็นวิกฤตเศรษฐกิจครั้งสำคัญที่นักเศรษฐศาสตร์ทั่วโลกยังคงกล่าวถึงในปัจจุบันเป็นเสมือนดัชนีอ้างอิงความเสียหายทางเศรษฐกิจที่มักนำไปเปรียบเทียบถึงความเลวร้ายของสถานการณ์ใหม่ๆที่เกิดขึ้นในปัจจุบันในยุคนั้นการลงทุนในตลาดหุ้นสามารถสร้างผลตอบแทนให้แก่นักลงทุนได้อย่างรวดเร็วราคาหุ้นพุ่งขึ้นทำสถิติสูงสุดใหม่อยู่เสมอดึงดูดเม็ดเงินและนักลงทุนให้เข้ามาสู่ตลาดได้เป็นจำนวนมากจุดเริ่มต้นมาจากการล่มสลายของตลาดหุ้นนิวยอร์กของสหรัฐอเมริกาในปี 1929 ในวัน Black Thursday หรือพฤหัสบดีทมิฬซึ่งตรงกับวันที่ 24 ตุลาคม ปี 1929 ที่ดัชนีดาวโจนส์ปรับลดลงถึง 11% ภายในวันเดียวเป็นผลมาจากการเก็งกำไรที่มากเกินไปทำให้นักลงทุนสถาบันและสถาบันการเงินเริ่มกังวลถึงราคาหุ้นที่สูงกว่ามูลค่าพื้นฐานที่ควรจะเป็นจึงเริ่มขายหุ้นออกมาและสร้างความแตกตื่นทำให้มีแรงขายอย่างต่อเนื่องในอีก 3 วันทำการถัดมาที่ดัชนีปรับลดลงมากกว่าวันละ 10% ในยุคนั้นการลงทุนยังปราศจากกฎระเบียบและการกำกับดูแลที่เข้มงวดในขณะที่ทางการก็ไม่สามารถหามาตรการที่เด็ดขาดมาใช้แก้ปัญหาได้อย่างทันท่วงทีจึงทำให้ความเสียหายกระจายตัวออกไปนักลงทุนขาดความเชื่อมั่นภายในระยะเวลาเพียง 3 ปีมูลค่าของหุ้นที่ซื้อขายกันในดัชนีดาวโจนส์ลดลงจากจุดสูงสุดไปถึง 89% ผลกระทบของวิกฤตครั้งนี้รุนแรงมากอัตราการว่างงานในสหรัฐพุ่งสูงถึง 25% ในปี 1933 ธนาคารพาณิชย์จำนวนมากต้องปิดตัวลงและเศรษฐกิจหดตัวถึง 30% เกิดผลกระทบเป็นลูกโซ่ไปยังภาคการผลิตภาคอุตสาหกรรมการบริโภคการจ้างงานและรายได้ที่ลดลงในทุกภาคส่วนต่อเนื่องกันไปทั่วโลกวิกฤตนี้ได้นำไปสู่การปฏิรูปทางการเงินครั้งใหญ่เช่นการจัดตั้งระบบประกันเงินฝากและการออกกฎหมายเพื่อแยกธนาคารพาณิชย์ออกจากธนาคารเพื่อการลงทุน 2. วิกฤตราคาน้ำมันโอเปกปี 1973 วิกฤตราคาน้ำมันที่เกิดขึ้นในปี 1973 เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของการใช้ทรัพยากรธรรมชาติเป็นอาวุธทางการเมืองเมื่อกลุ่มโอเปกหรือประเทศผู้ส่งออกน้ำมันตัดสินใจระงับการส่งออกน้ำมันไปยังสหรัฐและพันธมิตรเพื่อตอบโต้การที่ชาติตะวันตกสนับสนุนให้อิสราเอลทำสงครามแย่งชิงพื้นที่กับอียิปต์และซีเรียผลที่เกิดขึ้นไม่ได้มีเพียงแค่การขาดแคลนน้ำมันเท่านั้นแต่ยังทำให้ราคาน้ำมันพุ่งสูงขึ้นถึง 4 เท่าภายในเวลาไม่กี่เดือนรวมไปถึงสินค้าที่ต้องพึ่งพาน้ำมันเพื่อการขนส่งก็แพงขึ้นตามไปด้วยนอกจากนี้โลกยังได้รู้จักกับภาวะ stagflation หรือภาวะเศรษฐกิจถดถอยพร้อมกับเงินเฟ้อสูงเป็นครั้งแรกข้าวของราคาแพงขึ้นกำลังซื้อลดลงพร้อมๆกับภาคการผลิตชะลอตัวซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่นักเศรษฐศาสตร์ในยุคนั้นไม่เคยเห็นมาก่อนเพราะโดยปกติแล้วเงินเฟ้ออ่อนๆมักเกิดขึ้นเมื่อเศรษฐกิจกำลังขยายตัวแต่นี่เป็นสิ่งที่ตรงข้ามกันเกิดขึ้นพร้อมกันอัตราเงินเฟ้อในสหรัฐอยู่ที่ 12% ในปี 1974 ขณะที่เศรษฐกิจเข้าสู่ภาวะถดถอยอัตราการว่างงานสูงวิกฤตนี้ได้กระตุ้นให้ประเทศต่างๆหันมาให้ความสำคัญกับการประหยัดพลังงานและการพัฒนาแหล่งพลังงานทางเลือกเพื่อขานอำนาจกับกลุ่มโอเปกซึ่งผูกขาดการกำหนดราคาและปริมาณน้ำมันที่จะออกสู่ตลาด 3. วิ
วิกฤตต้มยำกุ้งปี 1997 วิกฤตการเงินเอเชียครั้งใหญ่ที่มีต้นกำเนิดในประเทศไทยจากการที่ประเทศไทยประกาศลอยตัวค่าเงินบาทอย่างเป็นทางการในวันที่ 2 กรกฎาคม ปี 1997 หรือปีพุทธศักราช 2540 หลังจากที่ธนาคารแห่งประเทศไทยไม่สามารถนำทุนสำรองระหว่างประเทศมาพยุงค่าเงินบาทรักษาอัตราแลกเปลี่ยนให้คงที่ไว้ที่ 25 บาทต่อ 1 ดอลลาร์สหรัฐได้อีกต่อไปการดำเนินนโยบายทางการเงินที่ผิดพลาดของทางการทำให้เกิดการเก็งกำไรอัตราแลกเปลี่ยนในต่างประเทศนักลงทุนต่างชาติมองเห็นโอกาสทำกำไรด้วยการโจมตีค่าเงินบาทประกอบกับปัญหาภายในประเทศไทยเราเองทั้งการขาดดุลบัญชีเดินสะพัดอย่างต่อเนื่องจากการส่งออกที่หดตัวลงรวมถึงปัญหาการกู้ยืมเงินจากต่างประเทศภายใต้อัตราแลกเปลี่ยนที่ไม่สะท้อนความเป็นจริงพร้อมๆกับฟองสบู่ในธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ที่มีราคาสูงเกินพื้นฐานที่ควรจะเป็นสำทับด้วยการดำเนินงานของสถาบันการเงินที่ไม่มีประสิทธิภาพปัญหาที่สั่งสมมานานทำให้เศรษฐกิจของประเทศไทยเลวร้ายถึงขีดสุดต้องสั่งปิดสถาบันทางการเงินถึง58แห่งเกิดหนี้เสียก้อนใหญ่ธุรกิจจำนวนมากล้มละลายและอัตราการว่างงานพุ่งสูงขึ้นส่งผลลุกลามไปยังประเทศอื่นๆในเอเชียค่าเงินในหลายประเทศรวมทั้งไทยลดลงมากกว่าครึ่งกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ IMF ต้องเข้ามาช่วยเหลือด้วยเงินกู้ฉุกเฉินกับประเทศต่างๆวิกฤตนี้นำไปสู่การปฏิรูประบบการเงินในเอเชียครั้งใหญ่ให้ความสำคัญกับการตั้งเงินทุนสำรองเพื่อบริหารความเสี่ยงในการทำธุรกรรมทางการเงินมากขึ้นและส่งเสริมการทำธุรกิจอย่างมีบรรษัทพิบาล 4. วิกฤตซับไพรามปี 2008เป็นวิกฤตเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นในสหรัฐที่หลายคนเรียกกันว่าแฮมเบอร์เกอร์ไครซิสล้อไปกับวิกฤตต้มยำกุ้งโดยนำชื่อของอาหารมาสื่อถึงประเทศต้นตอที่เกิดปัญหาวิกฤตซับไพรามก็คือวิกฤตสินเชื่ออสังหาริมทรัพย์ด้อยคุณภาพที่มีจุดเริ่มต้นมาจากสถาบันการเงินของสหรัฐอนุมัติสินเชื่อที่อยู่อาศัยให้กับประชาชนง่ายเกินไปชาวอเมริกันสามารถขอกู้เงินเพื่อไปซื้อบ้านได้มากกว่า1หลังทั้งเพื่ออยู่อาศัยเองปล่อยเช่าหรือเพื่อสะสมในเงื่อนไขที่ผ่อนปรนต่ำกว่ามาตรฐานและอัตราดอกเบี้ยต่ำด้วยมายาคติที่ว่าอสังหาริมทรัพย์เป็นสินทรัพย์ที่ปลอดภัยและนับวันมูลค่าจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจากนั้นสถาบันการเงินก็นำสินเชื่อซับไพรามไปแปลงเป็นตราสารทางการเงินที่ซับซ้อนแล้วนำไปขายเพื่อทำกำไรอีกต่อหนึ่งนั่นจึงเป็นเหตุผลที่ปล่อยสินเชื่อให้กับผู้กู้โดยง่ายทั้งที่เครดิตไม่ดีปัญหาเริ่มบานปลายเมื่อราคาบ้านลดลงตราสารถูกขายเปลี่ยนมือเพื่อเก็งกำไรและผู้กู้เริ่มผิดนัดชำระหนี้ตลาดการเงินทั่วโลกก็เริ่มสั่นคลอนจุดวิกฤตคือการล้มละลายของสถาบันการเงินรายใหญ่อย่าง Lehman Brothers ในเดือนกันยายนปี 2008 ผลกระทบเริ่มลุกลามไปทั่วโลกตลาดหุ้นทั่วโลกร่วงลงอย่างหนักสถาบันการเงินขนาดใหญ่หลายแห่งต้องได้รับการช่วยเหลือจากรัฐเศรษฐกิจทั่วโลกเข้าสู่ภาวะถดถอยครั้งใหญ่ที่สุดนับตั้งแต่ Great Depressionรัฐบาลทั่วโลกโดยเฉพาะอย่างยิ่งธนาคารกลางสหรัฐต้องใช้มาตรการ QE อัดฉีดเงินเข้าระบบเศรษฐกิจและใช้นโยบายทางการเงินแบบผ่อนคลายอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเพื่อให้สถานการณ์ค่อยๆพลิกฟื้นกลับมาในโลกที่เชื่อมโยงกันมากขึ้นเรื่อยๆวิกฤตเศรษฐกิจในประเทศหนึ่งสามารถส่งผลกระทบต่อประเทศอื่นๆได้อย่างรวดเร็วและรูปแบบของการเกิดปัญหามักเป็นแนวทางใหม่ๆที่เราคาดไม่ถึงดังนั้นการไม่ประมาทเรียนรู้จากบทเรียนในอดีตและการเตรียมพร้อมรับมือกับวิกฤตที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตจึงเป็นสิ่งสำคัญยิ่งที่ผ่านมาเราได้เผชิญกับวิกฤตร่วมสมัยครั้งสำคัญที่เราพบเจอพร้อมกันคือการแพร่ระบาดของโควิด -19 ที่ไม่ได้เป็นเพียงแค่ปัญหาด้านสาธารณสุขแต่ยังทำให้โลกทั้งโลกแทบจะหยุดหมุนเศรษฐกิจหยุดชะงักดังนั้นการมีวินัยทางการเงินการเก็บออมการรู้จักเลือกวิธีลงทุนที่เหมาะสมไม่โลภไม่หวังผลตอบแทนที่สูงเกินจริงน่าจะเป็นหลักการพื้นฐานที่ช่วยให้เราพร้อมที่จะรับมือกับวิกฤตเศรษฐกิจที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตได้บ้างไม่มากก็น้อย